10 อันดับสัตว์ที่เชื่องช้าที่สุดในโลกสัตว์ทุกชนิดมีความพิเศษบางอย่างที่ทำให้พวกมันแตกต่างสัตว์บางชนิดมีพลังในการวิ่งเร็วกว่าซุปเปอร์คาร์ในขณะเดียวกันสัตว์บางชนิดก็เคลื่อนไหวช้ามาก 10. แมนาทีวัวทะเลเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่สามารถพบเห็นได้ในอเมซอนทะเลแคริบเบียนและมหาสมุทรอินเดียแมนาทีส่วนใหญ่หากินในเขตน้ำตื้นและมักพบว่าลอยอยู่เหนือน้ำแทนที่จะว่ายน้ำที่จริงแล้วแมนาทีไม่มีสัตว์นักล่าและพวกมันจะไม่ได้รับอันตรายใดๆในตลอดช่วงอายุทำให้พวกมันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ช้าที่สุดในโลก 9. กิลล่ามอนสเตอร์อสูรกายเป็นหนึ่งในกิ้งก่าพิษที่มีถิ่นกำเนิดในแถบตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐพวกมันมักซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดินและคนอื่นๆไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นกิลล่ามีขนาด22 นิ้วมีความสามารถในการกินอาหารมากถึง1 ใน 3ของร่างกายแถมยังเคลื่อนไหวช้ามากในธรรมชาติ 8. ลอริสเป็นไพรเมทขนาดกลางมีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีมือเหมือนมนุษย์และการเคลื่อนไหวช้ามากลิงลมสามารถสร้างความเร็วสูงสุด 1.2 ไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้นป่าไม้พิเศษช่วยให้พวกมันอยู่ห่างจากนักล่าโดยไม่ต้องกลัวลอริสดูเหมือนจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีพิษกัดเดียวจะฉีดพิษมากพอที่จะทำร้ายคุณ 7. ม้าน้ำเป็นปลาที่มีรูปร่างลักษณะแตกต่างไปจากปลาชนิดอื่นๆคือมีกระดูกกระก้างมาห่อหุ้มเป็นเกราะอยู่ภายนอกตัวแทนเกตพบในแน่นน้ำเขตบรอนทั่วโลกซึ่งโดยปกติแล้วม้าน้ำมักจะว่ายน้ำในลักษณะขึ้นลงมากกว่าไปข้างหน้าข้างหลังโดยถือเป็นปลาที่ว่ายน้ำช้าที่สุดในโลกโดยว่ายได้เพียง 0.5 ไมล์ต่อชั่วโมง 6. ทากกล้วยเป็นทากบกในทวีปอเมริกาเหนือทากเหล่านี้มักจะมีสีเหลืองและบางครั้งจะมีด่างสีน้ำตาลคล้ายกับกล้วยสุกการเคลื่อนไหวผ่านการเกร็งกล้ามเนื้อทำให้พวกมันเป็นสัตว์ที่ช้าที่สุดชนิดหนึ่งทากสามารถเคลื่อนไหวเร็วขึ้นเพียง 0.2 ไมล์ต่อชั่วโมงและยังมีความสามารถอยู่ใต้ดินเป็นเวลาหลายปีในสภาพที่ชื้น 5. โคอาล่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีกระเป๋าหน้าท้องจำพวกพอซัมไม่ใช่หมีที่เชื่องช้ามากโคอาล่าอาศัยอยู่ในป่าที่มีต้นยูคาลิปตัสจากการที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตาคล้ายสัตว์ในตระกูลหมีทำให้ส่วนใหญ่นิยมเรียกว่ามีโคอาล่าหรือหมีต้นไม้ 4. เต่ายักษ์เป็นสัตว์เลื้อยคลานด้วยช่วงชีวิตที่ยืนยาวเต่ายักษ์ส่วนใหญ่พบในเซเชลหมู่เกาะกาลาปากอสพวกมันมีน้ำหนักมากถึง350 กิโลกรัมกระดองใหญ่และขาสั้นเป็นสาเหตุของการเคลื่อนไหวช้า 3. หอยทากการ์เดนหอยทากสวนหรือหอยทากบกเป็นสมาชิกของหอยบกมีถิ่นกำเนิดในแถบเมดิเตอร์เรเนียนหอยทากสวนมีเปลือกขดหนาซึ่งทำให้เคลื่อนไหวช้าเพียงไม่กี่หลาต่อชั่วโมงส่วนใหญ่พบในพื้นที่ชุ่มน้ำเคลื่อนที่ผ่านการหดตัวของกล้ามเนื้อหอยทากสวนสามารถจำศีลเป็นเวลาหลายปีพวกมันชอบซ่อนตัวจากแสงแดด 2. ปลาดาวกว่า 2,000 ชนิดที่พบในมหาสมุทรทั่วโลกปลาดาวไม่สามารถเคลื่อนที่ในระยะไกลได้ซึ่งต้องอาศัยกระแสน้ำในการเดินทางปลาดาวนั้นช้าด้วยความเร็ว 0.02 ไมล์ต่อชั่วโมงปลาดาวนั้นไม่มีเลือดและสมองหากพวกมันถูกตัดเป็นชิ้นๆปลาดาวจะเติบโตใหม่จากชิ้นส่วนเหล่านั้น 1. สล็อต3 นิ้วเป็นสัตว์ที่ช้าที่สุดในโลกมีถิ่นกำเนิดในอเมริกากินใบไม้เป็นอาหารหลักเนื่องจากใบไม้เป็นอาหารที่มีพลังงานต่ำและย่อยช้ามากมันจึงต้องอนุรักษ์พลังงานจะใช้เผาผลาญเล่นไม่ได้พวกมันสามารถขึ้นที่ด้วยความเร็วสูงสุด 0.003 ไมล์ต่อชั่วโมงสล็อต3 นิ้วจะไม่ขยับไปไกลกว่า100 ฟุตใน1 วันถูกใจกดไลค์โปรด Subscribe ข้างล่างขอบคุณ